ใช้รถเลยค่ะโตเร็วนะคะต้นอวบใบใหญ่ใบเขียวงามเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เยปานจะพามาดูต้นหอมที่เยปานปลูกไว้นะคะปลูกแบบคอนโดค่ะต้นเขายังอวบใหญ่นะคะใบใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยค่ะที่ปลูกใส่กระถางนะคะใบอย่างงามเลยค่ะโตเร็วนะคะเห็นไหมคะนี่ออกไม่ได้ใบค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเขือม่วงนะลูกโตเร็วนะคะนี่ก็มีกำลังติดลูกผักกาดนะคะที่เหยียบปานปลูกเอาไว้วันนั้นนะคะกำลังจะเขียวโตเลยค่ะนี่นะคะเหยียบปานจะมาใส่ปุ๋ยให้ผักของเหยียบปานนะคะเร่งการเจริญเติบโตใบใหญ่ใบเขียวงามไล่แมลงให้เข้าด้วยนะคะปุ๋ยของยายปานนะคะก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวเขาก็มีวิตามินมากมายอยู่แล้วนะคะทำให้พืชผักของเราเขียวงามค่ะลำต้นแข็งแรงต่อมานะคะจะเป็นนมรสจืดมีนมรสจืดนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะอันนี้ของหลานค่ะขอหลานมามีนมรสจืดต่อมานะคะก็จะน้ำส้มควนไม้นะคะยายปานจะใช้ประจำเลยค่ะป้องกันแมลงนะคะป้องกันเชื้อราทางดินและทางใบได้ด้วยค่ะต่อมานะคะจะเป็นเปลือกไข่ในเปลือกไข่นะคะก็จะมีแคลเซียมป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะบดแล้วก็เอามาโรยที่โคนเขานะคะยายปานจะใช้น้ำซาวข้าวนะคะยายปานจะชอบมากเลยค่ะใส่แล้วก็เขียวงามดีค่ะพืชผักของเรานะคะน้ำซาวข้าวของยายปานก็3ลิตรนะคะต่อมานะคะยายปานจะใช้นมรสจืดนะคะยายปานจะเอาใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ4ช้อนโต๊ะค่ะน้ำซาวข้าวของยายปานก็ประมาณ3ลิตรนะคะมีมากมีน้อยให้เพื่อนใช้รถเลยค่ะน้ำซาวข้าวนะคะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะยายปานเตรียมน้ำไว้นะคะ3ลิตรเท่ากับน้ำซาวข้าวของเราเลยค่ะน้ำเปล่าของยายปานก็3ลิตรนะคะเทลงไปให้หมดเลยนะคะไข่นะคะยายปานจะมาบดก่อนค่ะไม่ได้บดเอาไว้นะคะเปลือกไข่ที่เราเหลือจากในครัวนะคะให้เพื่อนเอามาผึ่งลมตากแดดไว้แบบนี้นะคะเขาจะกรอบอะค่ะเขาจะบดง่ายด้วยนะคะเดี๋ยวยายปานมาบดก่อนค่ะนี่นะคะยายปานจะบดให้หยาบๆอย่างนี้นะปานจะป้องกันแมลงพวกหอยทากนะคะที่เขาจะมากินใบผักของเราค่ะเขาจะป้องกันได้ดีเลยนะคะเพราะว่าเปลือกไข่เขามีความคมนะคะต่อมานะคะยายปานจะใช้น้ำใส่ป๊อกกี้ไว้นะคะ1ลิตรนะคะยายปานจะใช้น้ำส้มควนไม้นะคะก็ป้องกันแมลงได้อย่างดีและเป็นปุ๋ยได้ด้วยนะคะนี่นะคะเป็นน้ำส้มควนไม้นะคะยายปานจะใส่1ช้อนชานะคะต่อมานะคะยายปานจะใส่นมรสจืดลงไปค่ะนมรสจืดนะคะใส่2ช้อนโต๊ะค่ะเป็นสารจับใบนะคะน้ำส้มควนไม้ใหม่ๆกินเขาจะชุนมากเลยไล่แมลงได้อย่างดีเลยนะคะพืชผักกินใบนะคะยายปานก็จะเอาเปลือกไข่โรยก่อนค่ะว
ที่ปลูกผักในกระถางนะคะดูแลได้ง่ายๆเลยค่ะเปลือกไข่นะคะเรามีมากมีน้อยใส่ได้เลยค่ะเปลือกไข่นะคะป้องกันหอยทากแมลงนะคะทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะมีแล้วเก็บไว้เลยนะคะเปลือกไข่ปลูกไว้กินเองนะคะแล้วเราก็จะไปรดน้ำปุ๋ยของเราเลยค่ะนี่นะคะที่เราเตรียมไว้นะคะน้ำซาวข้าวกับนมสดนะคะเราเทลงไปเลยนะคะเทลงไปในขวดที่เราที่ยายปานทําไว้นะคะเดี๋ยวน้ำเขาค่อยๆซึมลงไปนะคะข้างล่างนะคะต้นหอมของเราเนี่ยเขาก็จะได้รับปุ๋ยเต็มที่เลยนะคะที่เราปลูกไว้แบบคอนโดเนี่ยค่ะแล้วก็เอาใส่ในขวดนี้ให้เต็มเลยนะคะแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะเราต้นหอมของเรานะคะก็จะได้ต้นใหญ่ต้นอวบแบบนี้นะคะเราก็ต้องบำรุงใส่ปุ๋ยให้เขาด้วยค่ะผักกาดของเยปานนะคะใช้ลดเลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชผักที่เราปลูกใหม่ๆกำลังโตนะคะนี่นะคะค่ะปลูกเอาไว้ออกดอกแล้วนะคะที่ปลูกใส่ขวดเอาไว้เยปานจะให้ดูเยปานจะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะที่ปลูกใส่ขวดเอาไว้นะคะถึงใช่อะค่ะการจะใส่ปุ๋ยให้เขานะคะอาทิตย์ละครั้งนะคะมาดูต้นหอมของเยปานอีกนะคะที่เยปานปลูกกำลังขึ้นอย่างงามเลยนะคะกระถางของเยปานก็คือต้นมะพร้าวนี่เองนะคะอันนี้เยปานเพิ่งปลูกค่ะกำลังขึ้นกำลังโตเลยเยปานก็จะใช้นี่ค่ะน้ำส้มควนไม้นะคะแล้วก็จะมีนมสดผสมไปด้วยนะคะถ้าเกิดเราไม่ขีดไม่ได้เลยนะคะเนี่ยแมลงนะคะตัวเล็กๆใบอ่อนๆเนี่ยค่ะเขาชอบมากเลยผักกาดช่วงเล็กๆแล้วก็รักษาเขาหน่อยนะคะพวกมดแมลงเยอะหน้าฝนด้วยค่ะป้องกันเชื้อราได้ด้วยแล้วก็ป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะแล้วก็ใช้ฉีดพ่นแบบนี้นะคะและเป็นปุ๋ยได้ด้วยค่ะฉีดพ่นนะคะอาทิตย์ละครั้งนะคะมะเขือของยายปานเนี่ยค่ะเป็นเพี้ยนะคะที่ปลูกในกระถางเอาไว้เพี้ยข้างล่างค่ะแบบนี้เด็ดเลยค่ะเด็ดออกเลยนี่เป็นเพี้ยฉีดได้เลยนะคะน้ำส้มควนไม้นะคะเอาทิ้งเลยฉีดลงดินเลยนะคะเกิดเขาเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะเร่งดอกให้เขาด้วยนะคะเนี่ยฉีดเลยไม่จะเป็นมะนาวนะคะฉีดได้เลยค่ะมะนาวของใครใบไม่สวยนะคะมีหนอนช้อนใบนะคะฉีดได้เลยน้ำส้มควนไม้นะคะใบเตยของใครเป็นเชื้อราใช้น้ำส้มควนไม้เลยนะคะฉีดเลยเปลือกไข่ของเรานะคะทุกบ้านคงมีนะคะเก็บเอาไว้เลยค่ะไม่ว่าจะปลูกผักในกระถางเล็กแบบนี้นะคะนะคะหรือว่าในขวดนะคะขวดของเรานี่ก็โตเร็วค่ะผักเล็กๆนี่ค่ะแมลงชอบมากเลยใบเขาจะกรอบนะคะนี่ค่ะไม่ว่าเป็นต้นหอมนะคะยายปางก็จะใช้รดแบบนี้นะคะต้นหอมมาดูต้นกระหล่ำปีของยายปางนะคะยายปางพาไปดูต้นกระหล่ำปีของยายปางค่ะนี่กระหล่ำปีนะคะกำลังห่อเลยค่ะใหญ่ด้วยนะคะดูใบเขาสิค่ะใบยังใหญ่เลยค่ะนี่ใบกระหล่ำปีของยายปานนะคะดูใบนี้ใหญ่มากนี่กำลังห่อนะคะอันนี้ยายปานก็ทดลองปลูกดูนะคะว่าเขาจะห่อไม่ห่อค่ะ
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ